มอร์นิ่งค่ะทุกคน ตรงนี้ม่านหน้าต่างทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะม่านประตูเมื่อกี้ก็เป็นไฟฟ้านะคะ ส่วนม่านด้านนอกนะคะกันศาสตร์ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันเจ๋งมากเลยค่ะมีบังแดดบังลมได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทะเลเช้านี้ก็คลื่นลมค่อนข้างแรงเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็เบากว่าเมื่อวานนิดนึงค่ะวิวบนเขาด้านนู้นนะคะ มีกำแพงสวยนะคะชั้นบนสุดของโรงแรมมีที่ให้นอนอาบแดดและบ่อจากุซซี่ให้ด้วยค่ะอยู่ติดกับห้องอาหารซึ่งเรามาทานอาหารเช้าเลยนะคะแต่ว่าวันนี้มีคนเยอะค่ะเลยไม่ได้ถ่ายห้องอาหารมาให้ดูห้องกระจกด้านข้างนี้ล่ะค่ะห้องอาหารเอาละค่ะแล้วตอนนี้ก็มาถึงชายหาดแล้วนะคะก็วันนี้ลมไม่แรงเท่าเมื่อวานตอนบ่ายนะคะเช้านี้แต่ก็ยังถือว่าคลื่นลมแรงอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็ดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยค่ะแล้วก็สักพักนึงก็จะมีคนเดินไปเดินมานะคะขายของค่ะเหมือนบ้านเราเลยทีเดียวนะคะเอาล่ะตอนนี้พวกเราขึ้นมารอทานอาหารกลางวันแล้วนะคะขึ้นมาจากชายหาดค่ะตอนนี้ร้อนมากๆเลยให้ดูความร้อนค่ะดูแดดตอนนี้ลมสงบแล้วนะคะเหลือแต่แดดที่ร้อนเปรี้ยงๆเลยค่ะตอนนี้อุณหภูมิสูงมากอาหารกลางวันวันนี้นะคะเป็นสปาเกตตี้วงโกเล่ก็คือสปาเกตตี้กับหอยนั่นเองนะคะหน้าตาน่าอร่อยเลยจานที่2เป็นของทอดนะคะแล้วก็กุ้งกับปลาหมึกโอ้ยจานนี้ของโปรดเลยตอนนี้ก็ทานข้าวกันอิ่มแล้วนะคะเราก็ลงมาที่ชายหาดกันอีกรอบนึงแล้วนะคะเด็กๆเขาก็เล่นฟุตบอลกันค่ะเดี๋ยวปิ่มก็คงจะนั่งเล่นอยู่ที่ชายหาดอีกแป๊บนึงอาจจะเล่นน้ำอีกแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวปิ่มกับพ่อก็ต้องกลับไปลูจาก่อนค่ะเพราะว่าพ่อมีงานนะคะแล้วก็น้องแมทธิวก็คงจะอยู่กับคุณปู่คุณย่าแล้วก็หลานนะคะกับน้องสาวอีกประมาณ 2-3 วันค่ะอากาศตอนนี้ก็กำลังดีนะคะถึงจะร้อนแต่ก็มีลมนะคะแล้วก็พัดมาเย็นๆเลยถ้าไปเล่นน้ำก็อาจจะรู้สึกหนาวนิดนึงเหมือนกันค่ะและทะเลส่วนนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นทะเลทางฝั่งตะวันออกของประเทศอิตาลีนะคะอยู่ทางตอนกลางของประเทศอิตาลีด้วยค่ะ
แล้วก็สภาพอากาศแล้วก็ทะเลนะคะค่อนข้างจะคล้ายๆกับทะเลบ้านเราเขาก็จะแตกต่างกับทะเลทางฝั่งภาคใต้ของประเทศเขานะคะหลายเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าทะเลใต้ของประเทศอิตาลีค่อนข้างสวยนะคะแต่ว่าตรงนี้จะอยู่ใกล้กับบ้านปิ่มมากที่สุดนะคะแล้วก็จะสามารถขับรถมาเพียงแค่2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วละค่ะเพราะฉะนั้นก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวดูบรรยากาศที่อยู่ใกล้ๆบ้านด้วยกันนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปิ่มก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะขอจบ วอล์กนี้ด้วยภาพบรรยากาศทะเลสวยๆแบบนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย